ยก็มาย ายมีเลขาส่วนตัว ยายมีเลขาส่วน มา ตั อ ว ยู่นี่เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาเพิ่งจะมาอาทิตย์นี้แล้ววะ เนาะทำไมตะวันไม่มาบ่ ย่า อย ไม่ ๆ รั อะ กมาหายายอยู่คนเดียวยายเฒ่าอยู่คนเดียว ตะวัน ทุก เป็นเด็กดีมากเด่นน่ารัก เดี๋ยวจะวันพระเนี่ยเดี๋ยวจะไปเข้าวัด ตำหมากให้ยายเถา วันลุภาษาเนี่ยเหรียญเดียวสองเหรียญนั่นนะขอกินขอกินเนี่ย ยายกินหมาก น้องตะวันตำหมากให้ยายเก่งจังเลย ปกติเคยตำไหมคะ เคยบ่อยไหม ไม่บ่อยตำให้ใครบ้างคะตำให้ยายเถา ทำให้หายาจมไม่เห็นก็ยาจมกับกำยายแม่การลึกไม่ก่อน